ใกล้ถึงเทศกาลแห่งความรักวันวาเลนไทน์แล้วเอาใจคนมีคู่สอนวิธีการทำวอลเปเปอร์รูปคู่แฟนบน iPhone และ Apple Watch ค่ะเราจะใช้แอปที่ชื่อว่า Cooper Wallpaper มาช่วยแบ่งภาพคู่รักให้เป็น Wallpaper สวยๆนำไปตั้งค่าเป็นภาพพื้นหลังคู่กันทั้งบน iPhone และ Apple Watch ค่ะอันดับแรกให้เราดาวน์โหลดแอป Cooper Wallpaper จาก App Store มาก่อนนะคะจากนั้นเปิดแอปขึ้นมาแล้วเลือกอุปกรณ์มือถือของแฟนในแอปนี้อาจจะไม่ค่อยมีการอัปเดต iPhone รุ่นใหม่แต่เราก็สามารถเลือกขนาดหน้าจอที่ใกล้เคียงกับอุปกรณ์รุ่นที่แฟนเราใช้งานได้ค่ะแตะไอคอนถัดไปจากนั้นก็เลือก Photo Library แล้วเลือกรูปคู่ในเครื่องได้เลยค่ะปรับขนาดรูปภาพโดยใช้2นิ้วซูมเข้าออกและสามารถแตะรูปภาพเพื่อเคลื่อนย้ายตำแหน่งได้ค่ะเมื่อจัดวางรูปภาพเรียบร้อยแล้วให้แตะ Preview ค่ะภาพที่ได้อาจจะมีลายน้ำของแอปติดไปด้วยหากต้องการนำออกก็สามารถซื้อภายในแอปเพิ่มได้เพียง29บาทเท่านั้นค่ะเมื่อดูตัวอย่างภาพแล้วเราก็แตะเซฟได้เลยค่ะเราจะได้รูปภาพ2รูปสามารถส่งรูปภาพตัวเองให้แฟนนำไปตั้งค่าเป็นวอลเปเปอร์ได้เลยค่ะส่วนการตั้งค่าวอลเปเปอร์บน iPhone ก็ทำได้ง่ายๆเพียงไปที่การตั้งค่าเลือกภาพพื้นหลังเลือกภาพพื้นหลังใหม่และเลือกรูปภาพในเครื่องจากนั้นแตะตั้งค่าแล้วเลือกตั้งหน้าจอล็อกเมื่อตั้งค่าภาพพื้นหลังแล้วก็อย่าลืมให้แฟนนำรูปของเราไปตั้งค่าด้วยเช่นกันนะคะเราก็จะได้ภาพพื้นหลังคู่น่ารักน่ารักไว้ใช้งานคู่กันค่ะส่วนบน Apple Watch เราก็สามารถนำรูปเดิมไปตั้งค่าบนหน้าปัดได้เลยค่ะโดยไปที่ App Watch ในแท็บ Gallery หน้าปัดให้เลือกส่วนของรูปภาพแตะเลือกรูปภาพแล้วเลือกรูปภาพที่เราต้องการจากนั้นแตะเสร็จสิ้นให้แตะเลือกรูปภาพ1รูปแล้วแตะรูปภาพอีกครั้งปรับเลื่อนขนาดให้ภาพแสดงพอดีกับหน้าจอของ Apple Watch แล้วเลือกเสร็จสิ้นแล้วแตะเสร็จสิ้นอีกครั้งค่ะเมื่อตั้งค่าหน้าปัดเสร็จแล้วให้แตะเพิ่มหน้าปัดไปที่ Apple Watch ได้เลยค่ะบน Apple Watch ก็จะแสดงหน้าปัดรูปคู่รักเหมือนกับบน iPhone ค่ะและนี่ก็เป็นวิธีการทำภาพพื้นหลังฉบับคู่รักง่ายๆที่สามารถนำไปตั้งค่าได้ทั้งบน iPhone และ Apple Watch ใครที่มีคู่ก็ลองนำไปทำกันดูนะคะขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะสวัสดีค่ะ